หากเราจำเป็นจะต้องทำงานร่วมกับต่างชาติหรือดำเนินธุรกิจกับต่างชาติจะมีมิติความแตกต่างอะไรบ้างที่สำคัญและคุณต้องรู้หากคุณต้องทำงานกับใครแล้วมีความจำเป็นที่คุณจะต้องฟีดแบ็กหรือวิจารณ์เขาตรงๆคุณว่าสถานการณ์นี้มันอึดอัดไหมครับหัวหน้าของคุณทำบางอย่างที่อาจจะไม่เหมาะสมแล้วคุณจะต้องเตือนหัวหน้าคุณในฐานะที่คุณเป็นคนไทยคุณกล้าหรือเปล่าครับ ในเอพิโซดนี้ครับผมจะพาคุณผู้ฟังมาไขรหัสพฤติกรรมมนุษย์กันทุกท่านเคยได้ยินเรื่องของวัฒนธรรมที่แตกต่างกันในแต่ละประเทศไหมครับคุณเข้าใจสิ่งนี้ใช่ไหมครับแต่ทุกท่านเชื่อไหมครับว่าเกิน90%เมื่อต้องเจอสถานการณ์ความแตกต่างนี้เขาลืมสิ่งที่เขาเข้าใจไปหมดเลยเราจะมาไขความแตกต่างตรงนี้กันหนังสือเล่มนี้ครับจะว่าด้วยเรื่องของวัฒนธรรมเพื่อที่คุณจะเข้าใจสิ่งนี้ได้ง่ายที่สุดผมจำเป็นต้องอธิบายในเชิงของเรื่องเล่านะครับเริ่มครับกรณีศึกษาที่1ผมอยากให้คุณผู้ฟังครับสวมหมวกเป็นวิทยากรคนหนึ่งคุณเข้าไปในห้องบรรยายแล้วในห้องนั้นมีคน2ชาติกำลังนั่งอยู่ชาติที่1คือฝรั่งเศสชาติที่2คือจีนคุณมีหน้าที่ที่จะบรรยายเนื้อหาบางอย่างให้พวกเขาฟังและพอคุณบรรยายไปได้สักพักหนึ่งคุณเริ่มสังเกตความแตกต่างอย่างหนึ่งครับคนฝรั่งเศสเขายกมือถามเขาเอนเกจกับคุณเขายิ้มเขาหัวเราะแล้วพอคุณบรรยายจบเขาถามตลอดเลยว่าคุณได้อ้างอิงมาจากไหนบ้างเรื่องราวของคุณน่าสนใจมากเลยแต่ในขณะเดียวกันเมื่อคุณมองไปยังชาติจีนคนจีนครับระหว่างที่คุณเป็นวิทยากรเขามองหน้าคุณเขาพยักหน้าเล็กน้อยเขาไม่ถามเขาไม่หือไม่อือพอคุณบรรยายจบเขาก็ไม่มีคำถาม สิ่งที่คุณเริ่มรู้สึกก็คือคุณรู้สึกว่าคนฝรั่งเศสใส่ใจสิ่งที่คุณบรรยายมากเลยในขณะที่คุณรู้สึกว่าคนจีนคนนี้ดูเหมือนจะไม่ค่อยเข้าใจสิ่งที่คุณพูดแล้วก็ไม่ค่อยมี engage ในขณะที่ตัวคุณคือคนสหรัฐอเมริกาจนกระทั่งครับคุณได้ถามคนจีนคนนี้ว่ามีอะไรสงสัยหรือเปล่า คนจีนคนนี้ก็เลยถามคุณกลับแล้วมีคำถามเยอะมากเลยครับแล้วคุณก็รู้สึกว่าเหมือนเขาจะสนใจสิ่งที่คุณพูดด้วยคุณก็เลยเริ่มมานึกต่อทำไมสองชาตินี้ถึงแตกต่างกันเหลือเกินคุณผู้ฟังคิดว่าในฐานะที่คุณเป็นวิทยากรคนนั้นคุณจะมองว่าคนฝรั่งเศสใส่ใจสิ่งที่คุณพูดและในขณะเดียวกันคุณจะรู้สึกว่าคนจีนคนนี้ไม่ใส่ใจสิ่งที่คุณพูดหรือเปล่าครับคำตอบคือคุณตัดสินแบบนั้นไม่ได้ครับ เพราะอะไร เพราะคนจีนครับมีมุมมองที่ว่าในทุกๆครั้งการบรรยายวิทยากรคือคนที่ควรจะเด่นที่สุดเราไม่ควรจะไปเด่นเหนือวิทยากรในขณะที่คนฝรั่งเศสมองว่ายิ่งเราสนใจเรายิ่งต้องถามเรายิ่งต้องให้เขาบอกว่าเขาได้แหล่งอ้างอิงนี้มาจากไหนเพื่อที่จะเพิ่มความน่าเชื่อถือของเรื่องราวคุณเห็นความแตกต่างนี้ไหมครับและนี่คือเรื่องราวของคุณอีรินเมเยอร์เช่นกันครับผู้เขียนหนังสือท่านนี้ต่อไปเรามาดูเหตุการณ์ที่2 คุณกำลังเป็นวิทยากรเหมือนเดิมเลยครับแล้วลองคิดตามนะครับคุณมีหน้าที่หนึ่งคุณเป็นผู้บริหารองค์กรที่ใหญ่ระดับหนึ่งอยู่ในบริษัทมหาชนคุณจะต้องเอาโมเดลธุรกิจของคุณไปนำเสนอให้กับกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นนักลงทุนหากคุณนำเสนอสำเร็จคุณจะได้เงินลงทุนก้อนโตเลยแต่หากไม่สำเร็จคุณก็ไม่ได้ดังนั้นเดิมพันครั้งนี้สูงมากครับคุณเตรียมตัวเดินทางข้ามทวีปไปณ ประเทศแห่งหนึ่งประเทศนั้นชื่อว่าประเทศเยอรมันครับคุณไปในฐานะคนไทยคุณเอาโมเดลธุรกิจไปเล่าต่างๆนานาว่าคุณมีแผนกลยุทธ์การตลาดการบริหารอย่างไรและสักพักหนึ่งคุณเริ่มเล่าว่าคุณมองเห็นโอกาสที่ธุรกิจนี้จะประสบความสำเร็จแต่สักพักหนึ่งครับคนเยอรมันกลุ่มหนึ่งยกมือขึ้นมาแล้วก็ถามว่าสิ่งที่คุณพูดน่าเชื่อถือขนาดไหนคุณมีแหล่งอ้างอิงหรือเปล่า คุณผู้ฟังคิดว่าคนเยอรมันคนนี้กำลังรู้สึกอย่างไรต่อสิ่งที่คุณกำลังนำเสนอครับระหว่าง1ต้องการท้าทายคุณกับ2สนใจเรื่องราวของคุณมากๆเลย
คำตอบครับหากคนเยอรมันถามว่าสิ่งที่คุณพูดคุณไปเอาอ้างอิงคุณมีความน่าเชื่อถือมากน้อยแค่ไหนคุณได้เนื้อหามาจากไหนหากเขาถามแบบนั้นครับคุณควรดีใจครับเพราะคนเยอรมันกำลังสนใจสิ่งที่คุณพูดมากๆแต่ทีนี้ในทางกลับกันคุณบินกลับมาที่ประเทศไทยคุณนำเสนอโมเดลธุรกิจกับคนไทยแล้วมีคนไทยยกมือถามคุณว่าสิ่งที่คุณพูดคุณไปเอาอ้างอิงมาจากไหนในมุมมองของคนไทยด้วยกันครับคุณคิดว่าพฤติกรรมแบบนี้มีความหมายว่าอย่างไรครับคือส่วนใหญ่ก็จะมองว่ามันท้าทายกันหรือเปล่าถูกต้องไหมครับถ้าเรามองตามความเป็นจริงนี่แหละครับคือสิ่งที่เรียกว่า culture หากคุณเข้าใจสิ่งนี้แหละครับคุณจะเป็นคนที่มีหัวก้าวหน้าเวลาคุณไปทำงานร่วมกับใครโดยเฉพาะต่างชาติคุณจะเป็นคนที่โดดเด่นมากและเมื่อถึงวันหนึ่งไม่แน่นะครับคุณต้องทำงานร่วมกับต่างชาติหรือบางท่านก็อาจทำอยู่ท่านจะนึกถึงบทเรียนวันนี้ครับก่อนที่เราจะมาเรียนรู้กันต่อครับผมมีสิ่งสำคัญในการพัฒนาตัวเองของทุกท่านนี่คือหนึ่งในซัพพลีเมนต์ที่ผมใช้ในกิจวัตรยามเช้าซึ่งอาหารเสริมตัวนี้คือกิงโกบิโลบาจากแบรนด์ Clarity ครับหรือสารสกัดจากใบแปะก๊วย จากงานวิจัยครับได้ค้นพบว่ากลไกสำคัญของกิงโกบิโลบาคือการช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการไหลเวียนเลือดไปสู่สมองและแน่นอนเมื่อประสิทธิภาพการไหลเวียนเหล่านี้ดีขึ้นออกซิเจนก็สามารถไปเลี้ยงสมองของคุณได้ดีขึ้นถูกต้องไหมครับดังนั้นเมื่อมองย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์เราจะเห็นว่าทั้งชาวจีนและชาวญี่ปุ่นได้ใช้สารสกัดจากใบแปะก๊วยมาอย่างยาวนานและทุกวันนี้ก็ยังมีการใช้กันอย่างแพร่หลายในปัจจุบันและแน่นอนครับสำหรับตัวผมเองการเริ่มกิจวัตรยามเช้าด้วยกิงโกบิโลบาคือส่วนหนึ่งของรูทีนที่สำคัญครับเพียงวันละ1 แคปซูลในตอนเช้าเพื่อเตรียมความพร้อมในการใช้ความคิดที่มีประสิทธิภาพทุกท่านสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.clarity.asia/thelibrarylearn ครับหรือคลิกลิงก์ที่ description ได้เลยครับเดี๋ยวพวกเราจะวางไว้ให้และเรามาเรียนรู้กันต่อครับต่อไปครับแถมแล้วกันกรณีศึกษาที่ 3หากมีคนชวนคุณผู้ฟังไปกินข้าวนัดเวลาเบ็ดเสร็จเรียบร้อยนัดวันเรียบร้อยคุณจะทำอย่างไรระหว่าง 1. คุณจะไปตรงเวลาเป๊ะๆเลย 2. คุณจะไปก่อนเวลา 3. คุณอาจจะไปหลังเวลาเล็กน้อยและ 4. คุณอาจจะไปหลังเวลานัด45 นาทีคุณคิดว่าส่วนใหญ่คุณตอบสนองอย่างไรครับรวมถึงคนรอบตัวด้วยนะครับและไม่ว่าคำตอบจะเป็นอะไรครับมันมีบางอย่างที่เป็นตัวขับเคลื่อนความเคยชินนี้ผมเฉลยเลยแล้วกันครับถ้าคุณเป็นคนไทยคุณน่าจะเคยได้ยินเรื่องของเวลาคนไทยถูกต้องไหมครับก็หมายความว่านัดบ่ายโมงมา3 โมงเย็นมาบ่าย3 โมงหรือเวลาจะนัดเราจะไม่นัดเป็นเวลาด้วยซ้ำเราจะนัดเป็นช่วงเช้าช่วงบ่ายช่วงเย็นซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกครับว่าช่วงเช้าคือกี่โมงแต่นี่คือผมเรียกว่าเป็นเอกลักษณ์ของไทยแล้วกันครับเวลาคนไทยจะบอกว่าก็ไม่ได้มีแค่ประเทศไทยที่เป็นแบบนี้และเดี๋ยวคุณจะเข้าใจหลังจากที่เรียนคลิปนี้จบครับคุณเริ่มเห็นถึง The Culture Map ไปแล้วคร่าวๆทีนี้ผมอยากให้ทุกท่านดูภาพนี้ครับนี่คือ cultural dimension that impact business คุณอีลินเมเยอร์ครับได้ตั้งคำถามว่าหากเราจำเป็นจะต้องทำงานร่วมกับต่างชาติหรือดำเนินธุรกิจกับต่างชาติจะมีมิติความแตกต่างอะไรบ้างที่สำคัญและคุณต้องรู้คำตอบนั้นถูกแบ่งออกมาเป็น8 มิติครับได้แก่ 1. communication การสื่อสาร 2. การ feedback evaluation 3. persuasion ครับการโน้มน้าวการสร้างความเชื่อถือซึ่งกันและกัน 4. leading การนำการบริหารบางประเทศนำแบบลำดับขั้นบางประเทศนำแบบรวมมือกันทำรวมหัวกันทำเดี๋ยวคุณจะเข้าใจตรงนี้ครับมิติที่ 5 deciding การตัดสินใจมิติที่ 6 trusting การสร้างความเชื่อใจมิตินี้สนุกมากครับจะอยู่ในช่วงท้ายคลิปมิติที่ 7 disagreeing การเผชิญหน้ากับความขัดแย้งและมิติที่ 8 ครับ scheduling การ
ตรงต่อเวลาการใช้เวลาที่แตกต่างกันในแต่ละชาตินี่คือ8มิติที่สำคัญที่ผมอยากให้คุณผู้ฟังมาไขทีละประเด็นเขาบอกเลยไว้ก่อนเลยครับคลิปนี้ผมว่าน่าจะไม่สั้นถึงแม้ผมจะทำสคริปต์มานิดเดียวเองแต่ผมพูดได้ยาวมากและนี่คือสิ่งที่องค์กร The Library Learn เอาไปทำร่วมกันนะครับแล้วก็มากำหนดเป็นวัฒนธรรมองค์กรคุณผู้ฟังสามารถเอาไปประยุกต์ใช้กับที่ทำงานของท่านได้วงเล็บถ้าท่านมีอำนาจเพราะท่านอยู่ในประเทศไทยครับเดี๋ยวท่านจะเข้าใจเอาล่ะครับต่อไปผมอยากให้ทุกท่านดูการเปรียบเทียบ4ประเทศในแต่ละ culture map หรือ cultural relativity ที่ถูกเขียนลงไปในหนังสือเล่มนี้นะครับประเทศที่ถูกแบ่งแยกย่อยออกมา4ประเทศได้แก่ USA เยอรมันญี่ปุ่นและจีน4ประเทศนี้คือประเทศที่มีอำนาจในการขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจโลกลำดับต้นๆนะครับซึ่งคุณอีลินเมเยอร์ก็ได้ทำการสำรวจว่าในแต่ละประเทศมีแนวโน้มย้ำนะครับมีแนวโน้มที่จะใช้หรือมีพฤติกรรมอย่างไรในมิติทั้ง8นี้คำว่าแนวโน้มในที่นี้ครับก็คือคนส่วนใหญ่ยกตัวอย่างเช่นคุณจะเห็นประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นเส้นสีแดงในแถวของ communicate ครับฝั่งซ้ายคือ low context ฝั่งขวาคือ high context low context คือการสื่อสารกระชับเข้าใจง่ายไม่ได้มีการอุปมาอุปไมยเยอะในขณะที่ high context คุณจะต้องไม่ใช่ฟังแค่สิ่งที่อีกฝ่ายพูดคุณจะต้องเข้าใจคำว่า read the air ด้วยหรือดูบรรยากาศในการพูดคุยประเทศที่มีความเป็น high context ครับจะ read the air กันเยอะมากในขณะที่ประเทศที่อยู่ฝั่ง low context จะ read the air น้อยซึ่งหากคุณไปคุยหรือไปมีปฏิสัมพันธ์กับคนในประเทศนั้นคุณก็มีโอกาสสูงที่จะเจอแนวโน้มพฤติกรรมแบบนี้เข้าใจนะครับอันนี้คือตัวอย่างของ communication มันคือแนวโน้มพฤติกรรมส่วนใหญ่ของคนในประเทศคุณผู้ฟังผมมีอะไรจะถามทุกท่านครับตั้งแต่ผมพูดมาตั้งแต่วินาทีแรกท่านไม่สงสัยเหรอครับว่าเขาไปทำการวิจัยนี้อย่างไรมีอ้างอิงหรือเปล่าน่าเชื่อถือได้มากน้อยแค่ไหนมีใครสงสัยบ้างครับหรือคุณเชื่อในสิ่งที่ผมพูดไปเลยขอเดิมพันนะครับส่วนใหญ่คุณผู้ฟังที่ฟังผมแล้วท่านเป็นคนไทยท่านจะเชื่อสิ่งที่ผมพูดไปเลยเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะท่านเป็นคนไทยครับเพราะถ้าคุณอาจจะเป็นคนเยอรมันคุณจะเริ่มสงสัยว่าสิ่งที่ผมพูดมีที่มาที่ไปอย่างไรมีความน่าเชื่อถือขนาดไหนข้อนี้อยู่ในหลักการของ persuading ครับเดี๋ยวผมบอกอ้างอิงเลยนะครับรูปแบบการหาข้อมูลเหล่านี้ครับมาจากการสอบถามค้นคว้าวิจัยผ่านคนทุกระดับตั้งแต่ worker manager ไปจนถึง executive นะครับเรามาเริ่มที่เฟสที่1มิติแรกที่กำหนดความแตกต่างในแต่ละชาติพันธุ์ครับการสื่อสาร communication การสื่อสารคือสิ่งที่ขับเคลื่อนโลกขับเคลื่อนมนุษย์ขับเคลื่อนวิวัฒนาการทุกท่านลองคิดดูครับหากเราจะทำงานหรือทำธุรกิจกับใครแล้วเราสื่อสารกันไม่ได้เลยคุณลองคิดดูครับว่ามันจะโกลาหลขนาดไหนแต่ทีนี้หากประเทศในแต่ละชาติพันธุ์สามารถวิวัฒนาการพัฒนาเศรษฐกิจพัฒนาการเมืองมาได้มันย่อมมีการสื่อสารเกิดขึ้นในทุกคนทุกแห่งคำถามก็คือแล้วรูปแบบการสื่อสารในแต่ละประเทศเป็นอย่างไรสำหรับมิตินี้ครับถูกแบ่งออกมาเป็น2ขั้วเรามาดูฝั่งผมอยากให้ทุกท่านดูภาพนี้นะครับฝั่ง Western คือ direct communication หรือ low context ในขณะที่ฝั่ง Eastern นะครับคือ listening to the air ก็คือ high context หากทุกท่านดูภาพนี้ทุกท่านจะเห็นว่าประเทศ US ออสเตรเลียแคนาดาเนเธอร์แลนด์เยอรมนีจะไปอยู่ฝั่ง low context หมดเลยผมเลยอยากให้ทุกท่านเข้าใจคำว่า low context ครับทุกๆการสื่อสารผ่านข้อความจะถูกสื่อสารอย่างชัดเจนตรงไปตรงมาและอาจจะมีการพูดซ้ำเพื่อเน้นย้ำถึงความเข้าใจ
นี่คือสิ่งที่ประเทศ low context จะสื่อสารกันแต่ทีนี้คุณมาดูฝั่ง high context ครับถูกต้องครับคุณจะเห็นว่าประเทศทวีปเอเชียไปอยู่ high context เสียเยอะเลยการสื่อสารแบบ high context ครับข้อความจะมีความซับซ้อนคุณอาจจะต้องอ่านภาษากายของอีกฝ่ายด้วยเพื่อที่ว่าจะเข้าใจว่าอีกฝ่ายกำลังสื่ออะไรยกตัวอย่างครับดูผมดีๆนะครับสมมติคุณผู้ฟังเป็นผู้บริหารและผมต้องการนำเสนองานแล้วเราอยู่ในประเทศ low context คุณผู้บริหารครับสำหรับโปรเจกต์นี้มีแนวโน้มสูงมากที่ลูกค้าจะซื้อกันเยอะดังนั้นเราต้องรีบผลักดันโปรเจกต์นี้ให้สำเร็จตั้งแต่ปีนี้ครับอันนี้คือ low context ทีนี้มาดู high context ครับคุณผู้บริหารครับสำหรับปีนี้มีแนวโน้มสูงมากว่าผลิตภัณฑ์หรือโปรเจกต์นี้จะประสบความสำเร็จดังนั้นน้ำขึ้นให้รีบตักครับคุณเห็นความแตกต่างไหมครับและหากผมเป็นคนที่มี high context คุณอาจจะต้องสังเกตสีหน้าแววตาผมด้วยอย่างประโยคคลาสสิกเมื่อกี้ครับน้ำขึ้นให้รีบตักถ้าเราไปคุยกับฝั่ง low context ครับ hurry up to get the water เขาไม่เข้าใจนะครับนี่คือ low context และ high context และคุณผู้ฟังครับหลายท่านอาจจะสงสัยแล้วอะไรเป็นตัวกำหนดความแตกต่างของ low context และ high context สิ่งที่มีอิทธิพลมากที่สุดคือประวัติศาสตร์ครับยิ่งประเทศไหนมีประวัติศาสตร์ยาวนานมากเท่าไหร่เขายิ่งมีแนวโน้มที่จะเป็นประเทศที่สื่อสารแบบ high context มากขึ้นเท่านั้นประมาณว่ามองตาก็รู้ใจไม่ต้องพูดกันเยอะแต่มันก็ miscommunicate กันเยอะเหมือนกันนั่นแหละครับคือ high context ขอ disclaimer ครับไม่มีการสื่อสารแบบไหนที่ดีที่สุดหรือดีไปกว่ากันครับอยู่ที่ว่าเราชอบแบบไหนก็เท่านั้นเองสิ่งที่พอจะแนะนำได้ครับหากคุณผู้ฟังเป็นคนไทยแล้วต้องไปทำงานร่วมกับ US เนเธอร์แลนด์เยอรมันหรือฟินแลนด์ที่อยู่ฝั่ง low context การสื่อสารของคุณควรจะกระชับชัดเจนเข้าใจง่ายและควรจะมีการเน้นย้ำบ่อยครั้งเพื่อที่จะทำให้ความเข้าใจตรงกันหากคุณไปพูดคุยกับคนอเมริกาครับคุณจะรู้สึกว่าทำไมเขาสื่อสารกันตรงจังเลยแถมเขายังชอบพูดซ้ำ repeat เขาไม่ได้กดดันคุณเขาไม่ได้มารยาทไม่ดีนะครับเขาแค่ทำในสิ่งที่เป็น culture ของเขาตรงกันข้ามหากคุณเป็นคนที่ต้องทำงานกับประเทศ high context คุณอาจจะต้องมีวาทศิลป์ระดับหนึ่งสีหน้าแววตาบุคลิกภาพแล้วบางครั้งนะครับประเทศที่มี high context การที่เราไป repeat ข้อความซ้ำๆอาจจะทำให้เขารู้สึกว่าเราไปกดดันเขาด้วยซึ่งมันเป็นศิลปะครับเอาล่ะครับเรามาดูเฟสที่2 feedback and evaluation ในข้อที่แล้วเราพูดถึงการสื่อสารแต่ในข้อนี้เราจะพูดถึงในบริบทที่ว่าหากคุณต้องทำงานกับใครแล้วมีความจำเป็นที่คุณจะต้องฟีดแบ็กหรือวิจารณ์เขาตรงๆคุณว่าสถานการณ์นี้มันอึดอัดไหมครับคือคุณจะต้องตำหนิเพื่อนร่วมงานของคุณนั่นเองหรือถ้าคุณยังรู้สึกว่าอึดอัดไม่พอหัวหน้าของคุณทำบางอย่างที่อาจจะไม่เหมาะสมแล้วคุณจะต้องเตือนหัวหน้าคุณในฐานะที่คุณเป็นคนไทยคุณกล้าหรือเปล่าครับและถ้าคุณกล้ารูปแบบการแนะนำของคุณมันจะเป็นอย่างไรผมเชื่อว่าสำหรับคนไทยเราน่าจะเข้าใจกันดีครับการแนะนำหัวหน้าตัวเองไม่ง่ายเลยหรือแม้แต่การแนะนำวิจารณ์เพื่อนร่วมงานของเราเราก็ต้องคิดแล้วคิดอีกว่าเขาจะรู้สึกอย่างไรจะแนะนำตอนนี้ดีไหมวิจารณ์ไปเขาจะโกรธเราหรือเปล่าไม่ใช่เรื่องผิดครับเพราะคุณคือคนไทยเรามาดูแผนภาพนี้กันครับรูปแบบการให้ฟีดแบ็กในแต่ละประเทศแบ่งออกเป็น2ขั้วครับฝั่งซ้ายคือ direct negative feedback ก็คือให้ฟีดแบ็กตรงๆเลยถึงแม้ว่าฟีดแบ็กนั้นมันอาจจะฟังดูเจ็บปวดสำหรับพวกเราในขณะที่ฝั่งขวาครับคือ indirect negative feedback ก็ไม่ค่อยจะให้ฟีดแบ็กกันตรงๆสักเท่าไหร่
คุณจะเห็นครับว่าประเทศฝั่งเวสเทิร์นจะไปอยู่ direct negative feedback ซะเป็นส่วนใหญ่ในขณะที่ US กับ UK นะครับผมจะขอยกตัวอย่างประเทศสหรัฐอเมริกาครับหากคนต้องการให้ฟีดแบ็กกันวิธีการให้ฟีดแบ็กของเขาคือเขาจะชมก่อน3เรื่องแล้วค่อยตำหนิ1เรื่องสมมุติผมมีผู้ร่วมงานคนหนึ่งทำงานออกมาแล้วผลงานไม่ดีผมอาจจะหาข้อดีของเขาสัก3เรื่องก่อนแล้วก็ชมเนี่ยคุณเป็นคนทำงานตรงเวลาคุณมีวินัยและคุณพัฒนาศักยภาพของคุณอยู่เสมอทีนี้ผลงานที่คุณส่งมามันยังมีจุดนี้ที่ยังไม่ผ่านเกณฑ์เอาตรงนี้ไปแก้ไขให้หน่อยนะครับถ้าผมเป็นคนอเมริกาซึ่งอยู่ตรงกลางผมจะให้ฟีดแบ็กแบบนี้แต่ถ้าผมเป็นคนรัสเซียแล้วผมต้องให้ฟีดแบ็กผลงานของคุณยังไม่ผ่านเกณฑ์ครับเอาไปแก้เอาไปทำใหม่นี่คือ direct มากๆครับแต่ถ้าผมเป็นคนที่อยู่ในประเทศ indirect negative feedback ผลงานของคุณค่อนข้างทำออกมาดีเลยตรงนี้คุณพอจะช่วยปรับแต่งนิดหน่อยได้ไหมครับ indirect negative feedback และแน่นอนครับหากคุณดูในแผนภาพประเทศไทยอยู่ตรงไหนครับแทบจะขวาสุดเลยอยู่ที่เดียวกับญี่ปุ่นเลยประเทศญี่ปุ่นครับประเทศไทยด้วยและจริงๆก็ประเทศจีนด้วยครับจะไม่ค่อยให้ฟีดแบ็กด้านลบกันตรงๆสักเท่าไหร่หรือถ้าจะทำมันก็เป็นอะไรที่ไม่ง่ายเลยหากเทียบกับคนในประเทศเวสเทิร์นครับดังนั้นคุณไม่ต้องแปลกใจนะครับหากคุณไปทำงานกับชาติฝั่งตะวันตกรัสเซียและเขาให้ฟีดแบ็กอะไรคุณตรงมากเลยเขาไม่ได้โกรธเขาไม่ได้เกลียดคุณครับเขาแค่ทำในสิ่งที่เป็น culture ของเขาแต่ถ้าคุณต้องทำงานกับฝั่ง Eastern เอเชียเวลาจะให้ฟีดแบ็กคุณอาจจะต้องเตรียมวาทศิลป์ระดับหนึ่งคุณอาจจะต้องมี high context นิดนึงครับและถ้าต้องฝึกเรื่องการสื่อสารผมแนะนำพูดวันนี้ไม่จบแน่นอนทุกท่านสามารถดูได้ในคอร์ส storytelling นะครับอันนี้ท่านจะสื่อสารในประเทศ high context ได้ง่ายขึ้นมหาศาลทีนี้เรามาดูเฟสที่3ในกรณีของการโน้มน้าวยังจำเคสสตั๊ดดี้ที่2ที่ผมเล่าไว้ในตอนแรกได้ไหมครับหากคุณเป็นนักธุรกิจและคุณจะต้องเอาธุรกิจของคุณไปโน้มน้าวให้นักลงทุนคุณจะโน้มน้าวแบบไหนระหว่าง 1. principle หลักการทฤษฎีอ้างอิงบรรณานุกรมคุณมีครบกับแบบที่2 application first คุณเน้นความเข้าใจเน้นการสามารถเอาประยุกต์ไปใช้ได้จริงเพื่อที่คุณจะเข้าใจสิ่งนี้ได้ง่ายขึ้นครับ principle first จะอยู่ฝั่งซ้ายสุดในขณะที่ application first จะอยู่ฝั่งขวาสุดลองคิดภาพถึงช่วงเวลาที่คุณเรียนภาษาอังกฤษครับหากคุณอยู่ในกลุ่มที่เป็น principle first คุณจะเรียนภาษาอังกฤษประเภทที่ว่าคุณเรียน grammar คุณเรียนไวยากรณ์คุณเรียนสำเนียงคุณเรียนการใส่ past present future tense คุณเรียนอะไรเหล่านี้ลึกมากเลยแล้วเวลาคุณไปสอบคุณก็ทำคะแนนได้ดีแต่ถามว่าพอคุณจะต้องเอาสิ่งที่คุณเรียนไปใช้จริงคุณกลับรู้สึกว่าคุณเอาไปใช้ไม่ค่อยได้แต่คุณสอบได้คะแนนเต็มเลยนะนี่แหละครับคือการเรียนภาษาอังกฤษแบบ principle first ในขณะที่ถ้าคุณเรียนภาษาอังกฤษแบบ application first ครับคุณจะเรียนเพื่อเอาไปใช้แกมมาคุณอาจจะไม่ได้แม่นคุณอาจจะไม่ได้รู้ว่าจะต้องใส่ past present future tense ในช่วงเวลาไหนคุณไม่รู้แต่คุณรู้ว่าถ้าคุณเอาไปสื่อสารต่างชาติจะเข้าใจนี่ก็คือการเรียนภาษาอังกฤษแบบ application first ครับทีนี้หากคุณดูแผนภาพครับคุณจะเห็นว่าประเทศที่เป็น principle first จะเป็นอิตาลีฝรั่งเศสรัสเซียสเปนและเยอรมันในขณะประเทศที่เป็น application first ครับจะเป็น US แคนาดาออสเตรเลียและคุณอาจจะสงสัยแล้วทวีปเอเชียไปอยู่ไหนเดี๋ยวตรงนี้ค่อยว่ากันครับมันมีอะไรลึกมากกว่านั้นแต่เพื่อที่คุณจะได้รู้วิธีการโน้มน้าวคนในแต่ละชาตินะครับหากคุณต้องไปโน้มน้าวประเทศที่อยู่ฝั่งซ้ายสิ่งที่คุณจะต้องมีครับคุณจะต้องมีอ้างอิงคุณจะต้องมีข้อมูลมากพอที่จะรองรับให้สิ่งที่คุณสื่อออกไปน่าเชื่อถือหากคุณไปนำเสนอธุรกิจที่ประเทศฝรั่งเศสเขาจะถามคุณก่อนเลย
คุณไปได้แหล่งอ้างอิงนี้มาจากไหนสิ่งที่คุณพูดมีข้อมูลอะไรมาซัพพอร์ตมีงานวิจัยซัพพอร์ตหรือไม่ซึ่งคุณจะไม่ค่อยเจออะไรแบบนี้ในประเทศไทยสักเท่าไหร่จริงไหมครับแต่ในประเทศฝั่งซ้ายครับ concept first หรือ principle first คุณเจอแน่ๆและถ้าคุณตอบไม่ได้ไม่ว่าคุณจะสื่อสารเก่งขนาดไหนดูยิ่งใหญ่ขนาดไหนคุณก็จะโน้มน้าวพวกเขาไม่ได้ในขณะที่ถ้าคุณไปประเทศ application first ยกตัวอย่างสหรัฐอเมริกาคุณอาจจะไม่ต้องมีอ้างอิงเยอะคุณอาจจะไม่ต้องเน้นงานวิจัยเยอะขนาดนั้นซึ่งมีก็ดีนะครับแต่คุณจะต้องทำยังไงก็ได้ให้คนที่ฟังคุณรู้ว่าหากเรียนสิ่งนี้จะเอาไปใช้อย่างไรเมื่อไหร่และมันง่ายแค่ไหนนี่คือการสื่อสารแบบ application first ครับแต่ทีนี้คุณจะไม่เห็นว่าประเทศเอเชียอยู่ไหนจริงไหมครับเหตุผลที่ทวีปเอเชียไม่ได้อยู่ในนี้เป็นเพราะว่าวิธีการโน้มน้าวคนในทวีปเอเชียครับแน่นอนหลักการคุณอาจจะไม่ต้องเน้นมากคุณไม่ต้องเน้น principle first คุณอาจจะต้องเน้น application first บวกความเป็นปรัชญาหรือถ้าในภาษาสากลเรียกว่า monumental frame ครับยกตัวอย่างหากผมจะโน้มน้าวคุณที่เป็นคนจีนนะครับธุรกิจของเราครับกำลังทำให้คนมีความสะดวกสบายเรากำลังยกระดับชีวิตของคนด้วยความรู้และการศึกษาสำหรับตลาดนี้ครับเติบโตขึ้น 1,000% ทุกๆปีผมอาจจะไม่ได้บอกอ้างอิงคุณและถ้าเราสามารถทำให้ตลาดนี้ประสบความสำเร็จครับเรากำลังทำให้คนมีความคิดที่ดีขึ้นเรากำลังยกระดับแผ่นดินนี้ขึ้นคุณเห็นรูปแบบการสื่อสารของคนเอเชียไหมครับนี่คือวิธีการโน้มน้าวของผมครับถ้าผมจะต้องโน้มน้าวคนเอเชียก็คือเขาเรียกว่า holistic มีความดูยิ่งใหญ่เชื่อมโยงกับอะไรที่มันยิ่งใหญ่ถ้าเป็นจีนก็จะเชื่อมโยงกับความเป็นเต้าเต๋อจริงสำหรับองค์กรของเรารูปแบบการบริหารเราจะจัดสมดุลทั้ง work life balance ให้เป็นเหมือนหยินและหยางในหยางมีหยินในหยินมีหยางหากเราสมดุลองค์กรของเราได้แบบนี้องค์กรของเราก็จะไหลลื่นเป็นแบบกระแสน้ำที่ไม่เคยหยุดนิ่งคุณว่ามันซับซ้อนไหมครับแต่นี่คือเอเชียครับดังนั้นเฉลยครับเอเชียจะอยู่ไปฝั่งขวาและขวาไปอีกยิ่งกว่า application first อีกครับนี่คือรูปแบบการโน้มน้าวเห็นไหมครับสมมุติคุณเป็นคนที่เวลาจะนำเสนออะไรแล้วคุณมีข้อมูลชัดเจนมีเหตุผลรองรับแบบ 100% ก็ใช่ว่าคุณจะได้ใจคนอีกประเทศหนึ่งก็ได้หากคุณไปนำเสนอคน USA แล้วคุณมีข้อมูลเยอะแต่เข้าใจเอาไปใช้ได้ยากเขาก็ไม่ซื้อคุณแต่ถ้าคุณไปนำเสนอรัสเซียอิตาลีและคุณไม่มีความน่าเชื่อถือขาดอ้างอิงเขาก็ไม่ซื้ออยู่ดีเอาละครับจบเฟสที่3เรามาดูเฟสที่4 leadership style ครับทุกท่านลองคิดถึงบริบทนี้ครับคิดภาพตามผมนะครับประเทศหนึ่งในรูปแบบการบริหารใช้แบบ egalitarian สมมุติคุณไปทำงานกับคนในประเทศนี้ครับแล้วคุณเดินเข้าไปในที่ทำงานคุณแทบมองไม่ออกเลยใครเป็นหัวหน้าใครเป็นผู้ตามใครเป็นผู้นำเพราะทุกคนดูเท่าเทียมกันไปหมดเลยผู้นำหากเขานั่งอยู่ในห้องเขาก็ไม่ได้ปิดประตูคุณสามารถเดินเข้าไปหาผู้นำได้ทุกเมื่อคุณอาจจะไปยืมคอมเขาใช้ก็ได้ในกรณีที่คุณจำเป็นอันนี้คือประเทศฝั่งซ้ายครับ egalitarian ในขณะที่คุณข้ามไปอีกประเทศหนึ่งฝั่ง hierarchical คุณเดินเข้าไปในองค์กรคุณรู้เลยครับเพราะมีผังบังคับบัญชาวางอยู่ชัดเจนผู้นำCEO รอง CEO หัวหน้า division หัวหน้าทีมหัวหน้าแผนก manager staff คุณเห็นแผนผังการบังคับบัญชาชัดเจนแล้วคุณก็รู้เลยว่าคนนี้คือหัวหน้าคนนี้คือผู้ตามคนนี้คือ manager คุณเห็นถึงความแตกต่างที่ชัดเจนมากคุณจะเดินเข้าไปในโรงอาหารคุณเห็นว่าห้องนี้มีไว้สำหรับผู้บริหารเท่านั้นและคุณก็ต้องไปนั่งข้างนอกเพราะคุณไม่ใช่ผู้บริหารนี่คือความเป็น hierarchical เรามาดูภาพนี้กันครับว่า
ในแต่ละประเทศมีรูปแบบการนำหรือบริหารอย่างไรหากคุณดูแผนภาพนี้ครับคุณจะเห็นว่าสวีเดนเนเธอร์แลนด์เดนมาร์กจะมีความเป็น egalitarian สูงมากก็คือทุกคนเท่าเทียมกันผู้นำแต่งตัวอย่างไรผู้ตามแต่งตัวอย่างนั้นผู้นำกินอย่างไรผู้ตามก็กินอย่างนั้นไม่มีการแบ่งชนชั้นที่ชัดเจนอเมริกาก็อยู่ตรงกลางครับในขณะที่คุณข้ามไปอีกฟากโลกหนึ่ง Eastern Asia คุณจะเห็นครับว่าเจแปนเกาหลีจีนอยู่ขวาสุดถ้าญี่ปุ่นครับเจแปนคุณจะเห็นภาพชัดมากเวลาเขาเรียกหัวหน้าจะต้องลงท้ายด้วยคำว่าซังหรือจะต้องเรียกชื่อตำแหน่งเขาท่านผู้บริหารอะไรทำนองนี้นะครับซึ่งถ้าคุณไม่ทำคุณจะโดนมองว่าไม่เคารพไม่มีมารยาทประเทศจีนประเทศเกาหลีประเทศอินเดียโปแลนด์ไนจีเรียเป็นแบบเดียวกันหมดครับและจริงๆแล้วประเทศไทยก็คือถ้าคุณอยากหาประเทศที่เทียบกันนะครับประเทศไทยกับประเทศจีนจะมีความคล้ายคลึงกันมากประเทศไทยเองก็มีความเป็นไฮราชิคอลถูกต้องไหมครับถ้าคุณเห็นในระบบราชการคุณก็จะเข้าใจได้ชัดเลยแบ่งชนชั้นชัดเจนบางที่ถ้าเข้มหน่อยก็คือถ้าคุณเป็นผู้ตามคุณไม่สามารถมีสิทธิ์ไปใช้สิทธิพิเศษบางอย่างห้องบางห้องในสิ่งที่ผู้บริหารเขาใช้กันนั่นคือ hierarchical แต่ทีนี้ผมจะมี disclaimer ให้ครับมันคือแนวโน้มหากคุณไปทำงานที่ประเทศนี้แนวโน้มที่คุณจะเจอจะเป็นแบบนี้ไม่ใช่ทั้งหมดครับหากในประเทศไทยนะครับองค์กรที่เป็นสตาร์ทอัพก็อาจจะมีความเป็น egalitarian อยู่บ้างแต่อาจจะไม่สุดเพราะเราเป็นคนไทยแต่องค์กรใหญ่ corporate ระบบราชการจะมีความเป็น hierarchical สูงมากเพราะมันคือ culture ของพวกเรานั่นเองอีกรอบนะครับไม่มีอันไหนดีที่สุดไม่มีอันไหนดีไปกว่ากันมันเป็น culture ครับจบครับในเรื่องของการนำหรือการบังคับบัญชาต่อไปเรามาดูเฟสที่5การตัดสินใจการตัดสินใจครับจะมีอยู่2ขั้วเพื่อที่คุณจะเห็นภาพมากขึ้นสมมติคุณทำงานกับองค์กรหนึ่งคุณชอบองค์กรแบบไหนครับเมื่อจะต้องมีการตัดสินใจที่สำคัญองค์กรที่1คุณไม่ต้องตัดสินใจในฐานะที่คุณเป็นผู้ตามเพราะคุณแค่รอคำสั่งจากผู้บริหารพอคุณไม่ต้องคิดอะไรเยอะในขณะที่อีกองค์กรหนึ่งมีการตัดสินใจที่สำคัญผู้บริหารบอกชัดเจนครับผู้ตามทุกคนจะต้องรวมตัวกันประชุมเพื่อที่จะหาการตัดสินใจนี้เมื่อ bottom line หรือผู้ตามตัดสินใจเสร็จแล้วให้ส่งผลนั้นขึ้นไปยังลำดับชั้นที่สูงขึ้นแล้วให้ลำดับชั้นหัวหน้าตัดสินใจต่อจากนั้นไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงลำดับสูงสุดคุณคิดว่าคุณชอบองค์กรแบบไหนมากกว่ากันเรามาดูแผนภาพนี้ครับฝั่งซ้ายสุดคือ consensual ในทุกๆการตัดสินใจทุกคนจะต้องมาร่วมหารือปรึกษากันในขณะที่ฝั่งขวาสุดคือการตัดสินใจแบบ top down ก็คือผู้ตามไม่ต้องตัดสินใจครับผู้นำตัดสินใจมาทีเดียวจบข้อดีของแต่ละส่วนต่างกันไปครับผมจะเริ่มที่ consensual คุณจะเห็นว่าประเทศญี่ปุ่นครับอยู่ฝั่งซ้ายสุดเลยรองลงมาคือสวีเดนหากคุณไปทำงานที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับเขาจะมีระบบหนึ่งที่ชื่อว่าริงงิก็คือสมมุติคุณมีเหตุจำเป็นการตัดสินใจที่ใหญ่มากสิ่งที่องค์กรของญี่ปุ่นจะทำส่วนใหญ่นะครับเขาจะให้เริ่มการตัดสินใจเริ่มการประชุมมาตั้งแต่ระดับผู้ปฏิบัติงานเลยนั่นหมายความว่ากว่าการตัดสินใจนั้นมันจะมาถึง CEO หรือผู้นำสูงสุดมันใช้เวลาการตัดสินใจนานมากๆนี่คือเอกลักษณ์การตัดสินใจของประเทศญี่ปุ่นครับตัดสินใจนานแต่ครับเมื่อการตัดสินใจนั้นถูกส่งขึ้นไปแล้วเกิดการตัดสินใจจริงๆแล้วเขาจะไม่เปลี่ยนการตัดสินใจนั้นอีกเลยครับเขาจะเดินหน้าตามแผนนั้นแบบ 100% ไม่มีทางที่คุณจะไปโน้มน้าวให้เขาเปลี่ยนใจได้เลยถ้าเขาตัดสินใจไปแล้วอันนี้คือ consensual ในขณะที่ top down ครับยกตัวอย่างเป็นประเทศจีนแล้วกันครับก็คือหากผู้บริหารตัดสินใจอะไรมาปุ๊บทุกคนต้องทำตามข้อดีคืออะไรครับ
เร็วทุกคนไม่ต้องคิดอะไรเยอะผู้นำตัดสินใจมาแล้วทำตามได้เลยแต่ข้อเสียมีไหมครับมีข้อเสียก็คือด้วยความที่การตัดสินใจไปอิงอยู่กับตัวบุคคลวันนี้เขาตัดสินใจอย่างหนึ่งพรุ่งนี้เขาก็อาจจะเปลี่ยนการตัดสินใจนั้นก็ได้ซึ่งมันเป็นแบบนั้นจริงๆนี่คือการตัดสินใจแบบท็อปดาวน์ครับฝั่งสหรัฐอเมริกาคุณจะเห็นว่าเขาก็อยู่ในโซนของท็อปดาวน์หากคุณไปทำงานที่อเมริกานะครับวันนี้ตัดสินใจอย่างพรุ่งนี้ก็อาจจะเปลี่ยนการตัดสินใจนั้นได้เป็นเรื่องปกติมากครับแต่ถ้าคุณไปอยู่ที่ญี่ปุ่นถ้าเกิดวันนี้ตัดสินใจไปแล้วพรุ่งนี้เปลี่ยนเรื่องใหญ่นะครับแน่นอนครับไม่มีประเทศไหนดีกว่ากันหากคุณชอบที่ตัดสินใจแล้วลุยเต็มที่ไม่มีเปลี่ยนแน่นอนมั่นใจคอนเซนชวลก็จะเหมาะกับคุณแต่ถ้าคุณชอบที่ถ้าจะต้องรอให้ทุกอย่างพร้อมแล้วค่อยลงมือทำตามเขาไม่ทันพอดีคุณก็อาจจะเหมาะกับท็อปดาวน์เห็นไหมครับนี่คือความแตกต่างของการตัดสินใจคอนเซนชวลตัดสินใจนานครับท็อปดาวน์ตัดสินใจเร็วแต่ความแน่นอนกับความไม่แน่นอนคอนเซนชวลแน่นอนมากกว่าท็อปดาวน์มีความ uncertainty หรือความไม่แน่นอนมากกว่าต่อไปครับเรามาดูเฟสที่6ข้อนี้ผมชอบ head or heart ผมอยากถามคุณผู้ฟังครับผมจะลองให้ทุกท่านลองคิดดูว่าคุณจะตอบคำตอบว่าอะไรสมมุติผมเป็นคนแปลกหน้าสำหรับคุณแล้วเผอิญผมได้ทำงานที่เดียวกับคุณแล้วคุณเป็นรุ่นพี่ผมในฐานะที่ผมเป็นรุ่นน้องหากผมอยากที่จะทำให้คุณที่เป็นรุ่นพี่ยอมรับในตัวผมเชื่อใจผมและก็ไว้ใจผมต้องทำอย่างไรครับถึงจะทำให้คุณผู้ฟังเชื่อใจผมได้ตอบมาได้เลยครับไปกินข้าวด้วยกันเหรอครับไปกินเหล้าด้วยกันไปเที่ยวด้วยกันไปดูหนังด้วยกันถามไถ่สารทุกข์สุขดิบกันถูกต้องไหมครับคุณถึงจะเชื่อใจผมหากคุณเป็นคนไทยแบบจริงๆเลยนะครับคุณจะไม่ค่อยตอบว่าหากผมจะทำให้คุณเชื่อใจผมจะต้องทำงานดีทำงานตรงเวลามีความน่าเชื่อถือและพัฒนาตัวเองอย่างสม่ำเสมอคุณจะไม่ค่อยตอบคำตอบอะไรทำนองนี้ถูกต้องไหมครับเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะคุณเป็นคนไทยครับเรามาดูแผนภาพนี้กันคุณจะเห็นครับว่ารูปแบบการเชื่อใจมันก็มีความแตกต่างกันนะครับซ้ายสุดก็คือ task based หากคุณทำงานดีคุณมีความน่าเชื่อถือคุณมีเครดิตดีคุณได้การรับรองจากสถาบันนู่นนี่นั่นโอเคผมเชื่อใจคุณในขณะที่ฝั่งขวาสุดครับคุณไปกินข้าวกับผมคุณไปกินเหล้ากับผมแล้วคุณเมาไปด้วยกันคุณถามไถ่สารทุกข์สุขดิบคุณไม่ทิ้งผมเวลาผมมีปัญหาผมเชื่อใจคุณนี่คือความแตกต่างในการสร้างความเชื่อใจครับซ้ายสุดเน้นความเชื่อถือขวาสุดเน้นความเชื่อใจยกตัวอย่างครับหากคุณไปประเทศสหรัฐอเมริกาและคุณอาจจะเอานิสัยคนไทยไปใช้ก็คือเฮ้ยถ้าเราอยากจะสร้างความเชื่อใจกับเขาเราต้องไปกินข้าวกับเขาไปกินเบียร์กับเขาไปตีกอล์ฟกับเขามันก็อาจจะเป็นการ break the ice หรือละลายพฤติกรรมที่ดีครับแต่เมื่อถึงเวลาทำงานปุ๊บเขาจะไม่สนเลยนะครับว่าคุณเคยไปกินข้าวคุณไปตีกอล์ฟกับเขาหรือเปล่าเขาไม่สนครับหากเขาต้องการตรวจสอบคุณเขาจะให้คุณส่งข้อมูลทั้งหมดที่คุณมีไปให้เขานั่นหมายความว่าความสนิทสนมที่คุณสร้างไว้ก่อนหน้าแทบจะไม่มีผลเลยในการทำงานร่วมกับคนสหรัฐอเมริกาซึ่งเขาไม่ได้ไม่ไว้ใจคุณนะครับเขาอาจจะชอบคุณมากด้วยแต่เมื่อถึงเวลางานก็คืองานความสัมพันธ์ก็คือความสัมพันธ์แต่ถ้าคุณไปดีลธุรกิจกับคนจีนหรือจะคนไทยด้วยก็ได้แล้วกันครับหากคุณอยากจะทำให้เขาเนี่ยไว้ใจคุณร่วมงานกับคุณอย่าลืมไปกินข้าวกับเขานะครับถ้าเขาชวนไปกินไปดื่มนั่นคือโอกาสทองครับสำหรับคนฝั่งอีสเทิร์นทีนี้ทุกท่านสงสัยไหมครับว่าแล้วเพราะอะไรเราถึงมีมุมมองการสร้างความเชื่อใจที่แตกต่างกันคุณอีรินเมเยอร์บอกว่าหนึ่งในองค์ประกอบนั้นคือเรื่องของความเข้มแข็งของกฎหมายครับ
คุณจะสังเกตได้ว่าประเทศที่มีกฎหมายที่แข็งจะเน้นไปทางความน่าเชื่อถือเป็นหลักในขณะที่ประเทศที่กฎหมายไม่ค่อยแข็งหรือยังเคยที่จะมีปัญหาอยู่ในช่วงก่อนหน้าเขาคงไม่สามารถอิงความน่าเชื่อถือได้ขนาดนั้นเราเลยต้องสร้างความเชื่อใจกันเพราะถ้าเราเชื่อใจเราก็ไม่จำเป็นต้องพึ่งกฎหมายมากเพราะกฎหมายมันก็ไม่ได้น่าเชื่อถือขนาดนั้นสำหรับในช่วงเวลานั้นนะครับและมันยังรวมไปถึงประวัติศาสตร์อีกหลายอย่างมากครับที่มีผลต่อการสร้างความเชื่อใจทีนี้ผมก็อาจจะพอรู้แล้วครับหากผมอยากจะไปร่วมงานกับคนไทยและผมเป็นรุ่นน้องถ้าผมไม่ไปกินข้าวกับรุ่นพี่เลยไม่ไปดื่มกับรุ่นพี่เลยผมก็อาจจะเสียเปรียบกับอีกคนหนึ่งที่ทำงานเก่งใกล้เคียงกับผมแต่ไปดื่มไปกินไปสานสัมพันธ์กับรุ่นพี่กันเยอะมากเลยมันคือความจริงครับทำไงได้อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะครับแต่ก็ไม่ได้มีอันไหนดีหรือแย่ไปกว่ากันโอเคนะครับต่อไปครับเรามาดูหมวดที่ 7การรับมือกับความขัดแย้งทุกท่านดูแผนภาพนี้ครับในกรณีที่เกิดความขัดแย้งยกตัวอย่างเช่นคุณกำลังเข้าประชุมแล้วคุณรู้สึกไม่เห็นด้วยในสิ่งที่วิทยากรหรือผู้นำประชุมกำลังพูดและคุณมีข้อมูลที่จะนำไปขัดแย้งเขาคุณจะตอบสนองอย่างไรระหว่างหนึ่งยกมือแล้วก็บอกเลยว่าผมมีอีกความคิดหนึ่งที่มันดีกว่าแบบนั้นแบบนี้กับแบบที่สองไม่ยกมือเงียบแล้วก็ปล่อยให้เขาพูดต่อไปส่วนคุณก็เก็บความรู้สึกเอาไว้ใต้พรมของตัวเองคุณจะตอบสนองอย่างไรครับคุณจะเห็นแผนภาพนี้ครับว่าประเทศที่อยู่ฝั่งซ้ายนะครับอิสราเอลฝรั่งเศสเนเธอร์แลนด์รัสเซียเยอรมันเวลาเขาไม่เห็นด้วยเขาก็จะเผชิญหน้ากันเลยครับคือทะเลาะกันได้โดยที่ไม่มีใครโกรธกันยกตัวอย่างครับในประเทศไทยบ้านเราการทะเลาะกันในโต๊ะอาหารนี่เป็นเรื่องใหญ่ใช่ไหมครับแต่ในฝรั่งเศสครับการถกเรื่องการเมืองการถกสิ่งที่ขัดแย้งกันบนโต๊ะอาหารเป็นเรื่องปกติมากครับแต่ถ้าคุณไปนั่งตรงนั้นคุณอาจจะรู้สึกอึดอัดเพราะคุณเป็นคนไทยเพราะประเทศไทยก็อยู่ขวาสุดเลยครับอยู่ที่เดียวกับอินโดและประเทศญี่ปุ่นเรามักจะหลีกเลี่ยงความขัดแย้งกันถูกต้องไหมครับเราไม่ค่อยกล้าที่จะทะเลาะกันการที่จะทะเลาะกันแบบในที่ประชุมนี่แทบจะเป็นไปได้ยากมากเลยยกตัวอย่างครับเวลาคุณบรรยายเสร็จแล้วคุณถามว่ามีใครสงสัยอะไรบ้างคนไทยจะไม่ค่อยยกมือเพราะคนไทย avoid confrontation นั่นเองแต่ฝั่งตะวันตกไม่ครับเพราะมันคือวัฒนธรรมเอาล่ะครับเรามาดูเฟสสุดท้าย time schedule การบริหารจัดการเวลาฝั่งซ้ายสุดครับคือ linear time คือตรงต่อเวลามากผมจะยกตัวอย่างหากคุณอยู่ประเทศเยอรมันนะครับคุณจะรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอีก3 เดือนข้างหน้าในองค์กรของคุณคุณจะรู้ว่าจะมีการประชุมเรื่องอะไรบ้างในอีก3 เดือนข้างหน้าหากคุณเป็นคนเยอรมันและทุกอย่างจะถูกดำเนินตามกรอบเวลาที่ชัดเจนเราเคยได้ยินใช่ไหมครับคนเยอรมันตรงต่อเวลามากๆคนสวิตก็ตรงต่อเวลามากสมแล้วที่เป็นประเทศผู้นำนาฬิกาญี่ปุ่นก็พอๆกันแต่ทีนี้คุณมาดูประเทศฝั่งขวาครับ flexible time ก็คือมีเลทบ้างแต่ที่น่าสนใจคือแล้วเท่าไหร่ถือว่าเลทเรามาดูที่ประเทศฝรั่งเศสครับทุกท่านเชื่อไหมครับว่าประเทศฝรั่งเศสมักจะถูกประเทศฝั่งซ้ายมองว่าเป็นประเทศที่ไม่ค่อยตรงต่อเวลาหากคุณนัดเวลากับคนฝรั่งเศสเขามักจะมาช้า10 นาทีคือถ้ายังไม่ถึง10 นาทีเขาจะไม่มองว่าสายนะครับแต่ถ้าคุณนัดคนประเทศจีนหรือประเทศไทยถ้ายังไม่ถึง45 นาทีถือว่ายังไม่สายครับนี่คือค่าเฉลี่ยที่ผู้เขียนท่านนี้ได้ทำการวิเคราะห์มาคุณว่าจริงไหมครับเวลาคนไทยค่อนข้างยืดหยุ่นอาจจะยืดหยุ่นไปเป็นชั่วโมงเลยนัดบ่ายโมงมากี่โมงครับอะไรนะครับมาพรุ่งนี้เหรอครับ
ก็คือก็ต้องยอมรับครับเรื่องการตรงต่อเวลาอันนี้มันมีความแตกต่างกันประเทศจีนก็ค่อนข้าง flexible เคนยาอินเดียไนจีเรียก็ค่อนข้าง flexible ในขณะที่ประเทศฝั่งผู้นำทางเศรษฐกิจไปอยู่ไลน์เนี่ยไทม์หมดเลยซึ่งอันนี้ผมเชื่อว่าลึกๆเรารู้ครับว่าการตรงต่อเวลามันมักจะมีผลดีมากกว่าการไม่ตรงต่อเวลาแต่ถึงอย่างไรก็ตามเราพูดในเชิงของ culture ครับหากคุณนัดอะไรกับคนไทยแล้วคนไทยไม่ค่อยตรงต่อเวลาก็ขอให้เข้าใจครับมันเป็น culture นั่นเองดังนั้นหากคุณอยากจะแก้จริงๆแก้ที่ตัวเองครับนี่ก็เป็นบทเรียนจาก The Culture Map ที่ผมนำมาถ่ายทอดแล้วก็เรียนรู้กับคุณผู้ฟังนะครับเป็นหนังสือที่สนุกมากหากคุณผู้ฟังอยากจะเข้าใจเนื้อหาแบบในหนังสือเล่มนี้จริงๆนะครับแนะนำให้ลองหาซื้ออ่านดูตอนนี้ยังไม่ได้มีแปลไทยนะครับและเช่นเคยครับหากทุกท่านฟังมาถึงตรงนี้แล้วอยากที่จะเรียนรู้กับพวกเราให้เข้มข้นลึกซึ้งมากกว่านี้ทุกท่านสามารถเรียนรู้ได้ผ่านพรีเมียมคอนเทนต์ของพวกเราครับมีทั้ง Secret Content คุณผู้ฟังจ่าย100 บาทแล้วคุณได้เนื้อหาเชิงลึกจากเราไปเลยหรือถ้าคุณชอบเรียนรู้อะไรที่เจาะลึกเนื้อหานั้นแบบดีฟเป็นซีรีส์เป็นตอนไปเลยสิ่งที่คุณจะต้องมี2 อย่างครับ1คือเวลาเพราะเนื้อหาลึกมากกับ2คุณจะต้องลงทุนกับตัวเองคุณสามารถลงทุนได้ผ่านพรีเมียมคอนเทนต์ครับหากคุณชอบดูบน YouTube ครับกดปุ่มจอยแล้วก็เลือกแพ็กเกจที่คุณชอบได้เลยเพราะ YouTube ระบบเขาดีจริงๆหรือถ้าคุณชอบดูในเว็บไซต์ไม่อยากอยู่ใน YouTube ทุกท่านสามารถดูได้ที่ www.thelibrarylearn.com ครับเดี๋ยวพวกเราจะวางลิงก์ไว้ให้ข้างล่างและในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วครับทางผู้ร่วมงาน The Library Learn และตัวผมไลออนยุวศิลป์ขอกล่าวอำลาทุกท่านไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านครับสวัสดีครับ